ผู้กองลูกคุณน่ะดีทุกอย่างมีจุดเดียวที่ไม่ดีคือชอบทบทวนตัวเองแบกรับทุกอย่างเอาไว้ด้วยตัวเอง เรื่องนี้ฉันเห็นด้วยนะ คนโบราณทบทวนวันละ3 ครั้ง แต่นายทบทวนวันละ17 ถึง 18 ครั้ง ได้ ฉันจะเปลี่ยน เฮ้ย นี่ ฉันจะบอกให้นะ ต้องเปลี่ยนจริง ๆ แก้มัดให้ตัวเอง ผ่อนคลายนะผู้กองลูกนี่แต่ว่านะ เนื้อแท้จิตใจเขาเป็นจุดอ่อนของเขา ต้องเผชิญหน้ากับความจริง พูดถึงเรื่องอดีต ฉันจะเล่าเรื่องความรักในอดีตของผู้กองฉินให้ฟัง เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่พูดเรื่องไม่ดีอะ พูดเรื่องดีไง พูดถึงรักแรกของนาย รักแรกของฉันน่ะใครกันน่ะ ตอนนั้นนายยังไม่มา เขาเพิ่งมาถึงที่นี่ ในทีมมีเพื่อนร่วมงานหญิง2-3 คน มี1 คนในนั้น ที่เขาแอบรัก มั่วซั่ว ไม่ยอมรับ ก็มันไม่มีจะยอมรับทำไม ไม่เอาสิผู้กองฉิน ผู้กองลูกเขาคุยกับผมตั้งแต่ต้นจนจบ คุณอย่าขัดจังหวะสิในทีมเราคุณมีความรักเยอะที่สุด อย่าแกล้งทำไปไร้เดียงสาเลยนะ ฉันไม่ได้แกล้งนะ เขาพูดมั่วซั่ว ไม่มีเรื่องนี้ซะหน่อย เพื่อนร่วมงานหญิงคนนั้น เก่งทางธุรกิจดี หน้าตาสวยกระตือรือร้นด้วย คนในทีมตั้งหลายคนต่างจีบเขา เริ่มแรกฉันไม่รู้ว่าผู้กองฉินคิดแบบนี้จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง เราอยู่ในห้องทำงาน เพื่อนร่วมงานหญิงมาคุยเรื่องงานกับฉัน ไม่ใช่นะ เรื่องตั้งแต่ตอนไหนแล้วทำไมฉันจำไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ ไม่มีหลังจากนั้น หลังจากพูดจบเขาก็ไปเลย แล้วรู้ได้ยังไงว่าผู้กองฉินแอบรักเขาอะ ลู่เหยียนเฉินอย่าพูดไร้สาระ หลังจากเข้าไปแล้ว ฉันก็ไปอยู่ข้างหลังผู้กองฉิน อยากดูเอกสารในคอมเขา ฉันเลยพบว่า เขาถือหมั่นโถ ชิวมากไม่สนใจ หน้านิ่งไร้อารมณ์ ใช้หมั่นโถแทนเมาส์ ลู่เหยียนเฉิน พูดไร้สาระ อันนี้ชัดเจนเกินไปแล้วนะครับ ไม่ใช่วันนั้นฉันสภาพไม่ดี เหมือนจะหยิบผิดอะ นี่ผู้กองฉินแอบรักนะไม่น่าอายหรอก คุณเป็นสวาดแยกมันโถกับเมาส์ไม่ออกเหรอครับ ไม่ใช่ คือก่อนหน้านั้นจะเข้าเวรดึก สภาพก็เลยไม่ดี ดูท่าผู้กองฉิน อยากได้หลักฐานกับตัวอย่างเพิ่มใช่ไหม พอแล้ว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  ใช่ชอบอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่ง ยาวช่วงหนึ่งพอใจยัง เล่าอีกหน่อยสิครับ เอ้านี่แกล้งหลับเหรอ ไม่ใช่ครับผู้กองฉินผมไม่ได้ตั้งใจนะ นานๆผู้กองลูกจะกลับมาที ผมว่าพวกคุณต้องคุยกันแน่ๆทำใจหลับไม่ลงอะไม่สิเสี่ยวหวังเพราะนายนั่นแหละ เอาแต่บอกว่าฉันหลับลึก ฉันจะลืมตาได้ยังไงเล่า พอแล้วพอแล้ว ฉันจะเล่าให้ผู้นาย อ๋ ฟั อง อี ดี ก ครับ เรื่อง ดี เฮ้ยลู่เหยียนเฉิน เฮ้ย อย่าให้ฉัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่อ่า จำได้ตอนที่เราเพิ่งย้ายเข้ามา เก็บกวาดชั้นนี้ เก็บกวาดอยู่หลายวัน ใช่แล้ว เราทาสีผนังนั่นเอง เหล่าจาง ขอบคุณนายมากจริงๆนะ แก้ปัญหาใหญ่ขนาดนี้เพื่อทีมเราได้ ตึกของตัวเองว่างอยู่ ให้คนนอกเช่า ไม่สู้ให้คนกันเองเช่าดีกว่า นายดู ให้พวกเขาทำแบบนี้ ค่อยเข้าท่าหน่อย ทุกคนอยู่ด้วยกันสนุกจริงๆอะแต่ว่าที่นี่ดีทุกอย่างแค่ไม่มีห้องน้ำเดียว หอพักโรงงานเมื่อก่อนก็ใช้ห้องน้ำร่วมกัน ค่าเช่าห้องถูกอยู่ใกล้หน่วย 2 อย่างนี้ก็เพียงพอแล้ว ใช้ห้องน้ำรวมไม่เป็นไรหรอก ใช่ ข้างในใหญ่มากนะ อีกอย่างคนเช่าที่นี่เป็นผู้ชายหมด เพราะงั้นเปลี่ยนเป็นห้องน้ำชายไปเลย พื้นที่ใหญ่ขึ้นพอใช้ แถมประหยัดเงิน ฐานของเราไกลจากตัวเมือง อยู่ที่นี่ทุกคนดูแลกันและกัน ดีออกนะ แต่งงานแล้วก็ไปซื้อบ้านในเมืองเพื่อสร้างครอบครัว ที่นี่ยิ่งเหมือนอพาร์ตเมนต์คนโสด ไม่มีงานยังกินหม้อไฟอะไรด้วยกันได้ ใกล้ๆนี้ยังมีสวนสาธารณะตื่นเช้าไปออกกำลังพาหมาไปเดินเล่นก็ไม่มีปัญ นาย หา คิดเรื่องใช้ชีวิตตอนแก่ไว้แล้วเหรอ เฮ้ย ยังไงผมก็คิดดีแล้ว
ด้วยความเคร่งเครียดในงานของเราคงหาแฟนไม่ได้หรอก อีกอย่างอยู่ในอพาร์ตเมนต์คนโสดที่เหมือนกับหอพักชาย เฮ้ย ถูกกำหนดให้อยู่ด้วยกันไปจนแก่แน่ ฉันน่ะมีลูกให้อยู่ด้วย ใครจะอยู่กับนายกัน ผู้กองลูก ฉันก็ไม่อยู่กับนายหรอก ผู้กองลูกอย่าแตะผนังนะเพิ่งทาสีเสร็จ นายไม่ต้องเตือนฉัน ฉันจะไม่รู้ได้ไงว่าเพิ่งทาสีเสร็จ ตอนนั้นคนที่เข้ามาอยู่ต่างเป็นชายโสด ตอนนี้มีแค่นายคนเดียวที่โสดแล้ว อ้าวไหนพูดถึงเรื่องอดีตกันอยู่ไง นอกเรื่องแล้วนะครับ อดีตหัวหน้า น่าจะอวดแล้วสิท่า แน่นอนสิทำไมล่ะ ชิ